ผู้ชมครับเวลคัมทูไบคานนะครับตอนนี้นี่เรามาถึงด่านแรกที่จะเข้าสู่ทะเลสาบไบคานแล้วนะครับเราต้องมาเปลี่ยนรถที่นี่นะครับใช้รถทหารนะครับ